ามารถไปได้ที่มิวเซียมเพอร์กามอนในกรุงเบอร์ลินค่ะค่าเข้าไม่แพงค่าเข้ามิวเซียมที่เบอร์ลินไม่แพงถ้าใครยังเป็นนักศึกษาอยู่ก็สามารถขอลดราคาได้ด้วยวันนี้อากาศเย็นแต่แดดร้อนนะคะอากาศประมาณ20องศาอะไรเงี้ยเหมือนเดินห้างแต่งตัวสบายๆได้เลยแต่ก็ทาครีมกันแดดด้วยกระดำนี่อันนี้แหละที่ฝนบอกซึ่งที่เบอร์ลินยังสมบูรณ์อยู่มากๆเดี๋ยวจะเอาภาพประกอบแปะเข้าไปเทียบกันสวยเนาะแล้วก็มีอีกวิหารหนึ่งวิหารไดโอนิซุสหรือเป็นเทพเจ้าแห่งวายเรียนกรีกมิโทโลจีมาแม้จะได้ดีก็ตามนี่ไปตรงนี้ส่วนตรงนั้นคือเธียเตอร์ซึ่งเมื่อก่อนที่เขามีแบบการ์ดิเตอร์มาแข่งกันเขาเรียกเธียเตอร์อันนั้นส่วนอันนี้ไกด์ดีจังไปเพอร์กามอนมาก่อนมาที่นี่เพราะว่าที่นี่พูดตรงๆนะว่าถ้าอยากดูชิ้นส่วนที่สมบูรณ์แล้วก็หลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นพรมเปอร์เซียที่สวยมากเก่ามากแพงมากก็อยู่ที่มิวเซียมของหลายๆประเทศนะคะที่แบบเป็นของโบราณเนี่ยพอมันมีการเป็นสงครามระหว่างเมืองที่ชนะได้อำนาจเนี่ยก็จะเอาสิ่งของพวกนั้นไปของเหล่านี้ก็จะไปเหลืออยู่ในมิวเซียมของเขาเนี่ยแหละค่ะที่เบอร์ลินนะคะก็จะมีเขาเรียกว่ามิวเซียมไอซ์แลนด์เหมือนเราซื้อฝนจะไม่ว่าฝนซื้อประมาณ15ยูหรือ25ยูซึ่งแต่ละมิวเซียมมันราคาแบบเกือบ10ยูแล้วแต่อันนั้นฝนซื้อแบบเข้าได้5ที่ฝนก็เข้าหมดเลยทั้งวันมิวเซียมนึงใหญ่มากของเยอะมากเหมือนลูฟร์อย่างเงี้ยเข้าทีนึงก็คือแบบไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยเดินจนเหนื่อยแต่จะบอกเทคนิคในการเข้ามิวเซียมนะคะก็คือเปิดเว็บ Official ของเขาแล้วเช็คดูว่าวันไหนมิวเซียมนั้นเปิดนานกว่าปกติมันจะมีวันที่มิวเซียมนั้นปิดดึกเช่นที่ลูฟร์ก็จะมีวันที่แบบปิดทุ่มหรือ2 ทุ่มอะไรเงี้ยซึ่งฝนก็จะเลือกว่าโอเคฝนไปเที่ยวที่อื่นก่อนแล้วมาเข้าลูฟร์ประมาณบ่าย3คนมันก็จะน้อยแหละเพราะว่าถ้าทัวร์ลงเนี่ยทัวร์ก็ไปแล้วก็เข้าบ่าย3แล้วก็อยู่ได้จนถึงดึกก็ไม่มีใครรบกวนคือมาสเตอร์พีซทุกชิ้นเราสามารถเข้าถึงได้หมดเลยดีมากแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเช่าออดิโอไกด์นะคะเพราะว่าฟังไม่ทันเนี่ยต้องเน้นดูด้วยสายตาแล้วก็กลับบ้านไป Google ดูว่ามันหมายความว่าอะไรคุ้มกว่าแนะนำค่ะออดิโอไกด์ไม่ต้องฟังเพราะว่าเล่านานแล้วก็จำไม่ได้ด้วยช่องแคบบอสฟอรัสซึ่งเป็นช่องแคบที่อยู่ระหว่างฝั่งหนึ่งเป็นเอเชียฝั่งหนึ่งเป็นยุโรป
ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเขาจะเข้ามาทักเหมือนบ้านเราแหละบริเวณนี้นะคะยูเนสโกตั้งให้เป็น World Heritage Site ค่ะเป็นโซนประวัติศาสตร์อิสตันบูลค่ะซึ่งก็จะมีพระราชวังท็อปคาปิมีมิวเซียมแล้วก็มีเสาโรมันตอนนี้นะคะฝนอยู่หน้าเสาสีเขียวซึ่งเสาอันนี้มีตำนานว่าในสมัยก่อนเนี่ยออตโตมันเขารบกับชาวกรีกและทีนี้ชาวกรีกชนะก็เลยเอาโล่ของทหารออตโตมันหรือทหารตุรกีเนี่ยเอาไปรวมกันแล้วก็สร้างมันเคยอยู่ที่มหาวิหารเดลฟีที่กรีกค่ะแต่ทีนี้พอออตโตมันชนะปุ๊บเขาก็ไปเอาไอเนี่ยแหละตัดกลับมาซึ่งจริงๆมันเป็นรูปงูแต่ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วค่ะ Side 1 of this record. Please now, turn it over for the second side. The second side. อันนี้นะคะคือน้ำพุซึ่งฮิตเลอร์เนี่ยให้เป็นของขวัญกับเบอร์ลินไว้ตอนนี้นะคะฝนอยู่ที่อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของประเทศตุรกีก็คือสุเหร่าสีน้ำเงินค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในอิสตันบูลนะคะซึ่งที่เนี่ยเขาเพิ่งเปิดให้เข้าเมื่อไม่นานวันนี้แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้เข้าไปนะคะเพราะว่ามีเวลาไม่มากพอซึ่งที่ชื่อว่าสุเหร่าสีน้ำเงินเนี่ยเพราะว่าข้างในเขาบอกว่ามีอัญมณีมีเทอร์ควอยซ์แล้วก็ข้างในค่อนข้างจะคุมโทนเป็นสีน้ำเงินก็เลยได้ชื่อว่าสุเหร่าสีน้ำเงินค่ะที่นี่คือโบสถ์อายาโซเฟียนะคะซึ่งเป็นที่เดียวในโลกที่มีทั้งศาสนาคริสต์และอิสลามรวมกันอยู่หรือบางทีเขาก็จะเรียกว่าเป็นโรม